โอเค วันนี้ผมมาสอนทำplayer controller นะฮะ โดยผมจะใช้โค้ดจากUnity นะฮะ Unity อันนี้เป็นโค้ดที่อยู่ใน document Unity แล้วมันให้ฟรีมานะฮะ ซึ่งโค้ดอันเนี้ยเขาใช้ new input system นะฮะ มาเริ่มกัน อย่างแรกก็ต้องผมขอสร้างโฟลเดอร์นะฮะ แล้วก็เราก็สร้างข้างในครับแล้วเราก็สร้างสคริปต์ขึ้นมาเขียนว่า player controller แล้วก็เปิดสคริปต์ขึ้นมานะฮะซึ่งสคริปต์เนี้ยปึ๊บเปิดขึ้นมาละแล้วก็ก๊อปมานิดนึงนะฮะปึ๊บแล้วก็มันต้องใช้ input system นะฮะถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่า Unity เราอ่ะยังไม่มี input system เราก็ต้องเข้าไปใน package manager แล้วก็หา input system แล้วก็กดโหลดครับใน input system อ่ะดีมากเลยนะฮะเพราะว่ามันจะเชื่อมกับcontroller เราได้เราไม่ต้องมาเขียนข้างในโค้ดใหม่อะไรเงี้ยฮะโอเคเดี๋ยวเราได้นะฮะเราก็มาเช็คดูก่อนอันนี้ปิดแล้วก็เปิดใหม่เนี่ยไม่แดงละเราไม่ใช่ดูก่อนว่ามันทำงานยังไงก็นี่ฮะ on enable คือตอนเวลาเรากดปุ่มไป on disable คือตอนเวลาเราเอานิ้วออกจากปุ่มโอเคมันก็ง่ายๆครับก็มี ground player มี movement มีกระโดดแล้วก็มีการใส่แรงโน้มถ่วงโอเคครับผมสร้างคิวแล้วก็เพลนนะฮะเราใส่ player controller เข้าไปแล้วเราก็เอ่อเราต้องสร้าง character controller ให้กับคิวนะฮะแล้วเราก็ต้องสร้าง input action reference ให้ฮะคือหลายคนอ่ะจะคิดว่าเข้า create แล้วสร้าง input action อย่างนี้เลยแล้วก็พิมพ์ว่า player มันก็ได้ครับแต่ว่ามันจะเป็น input ว่างๆไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรให้มาครับผมไม่ชอบสิ่งที่ผมชอบทำก็คือผมเข้าไปในนี้แล้วผมก็กด add component แล้วก็กดเอ่อ input player input แล้วผมก็ใส่ input player input เข้าไปจากนั้นผมก็สร้าง create action นะฮะให้มันมาอยู่ในโฟลเดอร์นี้นี่ครับมันก็จะได้ของฟรีจะพูดว่าของฟรีได้ไหมมันก็จะได้แบบเขาเซตปุ่มมาให้แล้วครับแบบว่าเกมแพดอันนี้คีย์บอร์ดอันนี้ Xbox ปะจำไม่ได้อันนี้จอยสติ๊กซึ่งดูมันขาดกระโดดไปนะฮะเราก็จัมใส่จัมลงไปแล้วก็กดตรงนี้คือของผมมันบั๊กนะฮะคือของทุกคนมันอาจจะขึ้นเป็นปุ่มอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ของผมมันบั๊กให้เรากดตรงนี้ฮะแล้วมันก็จะแบบฟังปุ่มเราก็กด space bar ไปฮะหรือว่าปุ่มอะไรก็ได้ครับถ้าอยากเพิ่มปุ่มอีกก็ add key by ครับแล้วก็กดตรงนี้คือของผมมันบั๊กมันเป็นอะไรไม่รู้นะฮะผมมีคอนโทรลเลอร์นะฮะก็ผมไม่รู้กระโดดคอนโทรลเลอร์มันใช้อะไรบ้างอะเลขสองอะของผมเป็นคอนโทรลเลอร์กากาครับผมว่าอันนี้มันน่าจะเป็นของ Xbox นะ
คือมันฟังปุ่มจาก Xbox อะครับเข้าใจไหมฮะ USB ก็คือ Xbox นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ USB คือ Xbox โอเคเราก็อย่าลืมกดเซฟนะฮะถ้าคุณไม่อยากกดเซฟเนี่ยคุณกดออโต้เซฟไปเลยก็ได้ฮะแต่ว่ามันจะเป็นปัญหาสำหรับคอมพิวเตอร์ที่สเปคต่ำมันจะโหลดนานมากครับผมเป็นเวลาตอนผมใช้กับเอ่อแล็ปท็อปของผมเพราะแล็ปท็อปของผมไม่แรงแต่อันนี้ผมทำในคอมพิวเตอร์มันเลยแบบมันเลยพอได้อยู่ จากนั้นเมื่อเราได้แล้วเนี่ยเออเราเปลี่ยนชื่อก่อนนะเป็น player ตึ๊บเนี่ยเมื่อเราได้ input action asset แล้วเนี่ยถ้าเรามาที่ตรงนี้ฮะตรง move action แล้วเราใส่ player move ไปส่วนตรง jump ให้ใส่ jump ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเราก็เทสดูนะฮะเนี่ยมันเดินได้แล้วก็กระโดดได้มันเป็นของเอ่อโค้ดฟรีของ Unity นะฮะมันจะดูไม่ค่อยแบบ ดูดีเท่าไหร่เวลาเราหมุนอะไรเงี้ยมันก็หมุนแบบหมุนไปเลยอะไรเงี้ยฮะโอเคครับแค่นี้มันก็เสร็จแล้วนะฮะแต่ว่าเราทำให้มันดีขึ้นได้อีกเราทำให้มันดีขึ้นได้อีกโดยการเปลี่ยนโค้ดพวกเนี้ยให้เป็น Final State Machine ถามว่า Final State Machine คืออะไรเอ่อให้คิดง่ายๆครับว่าคือแบบโค้ด Player Controller เนี่ยมันเป็นสมองของเราและเรามีสมองอีกสมองหนึ่งในการให้ผู้เล่นเนี่ยมันทำแต่ละสเตจก็คือแบบสเตจการเดินสเตจการกระโดดหรือสเตจการอยู่นิ่งๆไอดอลอะไรเงี้ยฮะถามว่ามันดีไหมมันดีครับมันดีครับสำหรับการเขียน Final State Machine มันจะทำให้โค้ดมันไม่ยาวครับคือตอนเนี้ยโค้ดมันยังสั้นอยู่โค้ดมันยังสั้นอยู่แต่ว่าแบบถ้าคุณดูแบบว่าโค้ดที่ผมเคยเขียนนะครับเนี่ย อันเนี้ยผมยังไม่ได้แก้นะผมเพิ่งมายอมแก้นะเพราะว่าโค้ดอะมันเริ่มยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นเป็นพันซึ่งมันไม่ดีครับเนี่ยมันเกือบ2,000โค้ดนะครับมันเกือบ2,000แถวแล้วผมก็เพิ่งพยายามมาแก้เป็น Final State Machine นะฮะโอเคเราไม่อยากให้โค้ดเป็นพันกว่าแถวเนี่ยเราทำไงขั้นแรกนะฮะให้คุณให้คุณสร้างโค้ดขึ้นมาใหม่ว่า player state โอเคครับ เริ่มมาเนี่ยเราก็ลบไอ้ข้างบนนี้ไปก่อนครับเพราะไม่ได้ใช้แล้วมันเป็นสีเทามันน่าเกลียดเราเปลี่ยนคลาสนะฮะให้เป็นabstract class player stage แล้วก็อ๋อผมลืมสร้างโค้ดสำหรับตัว player controller นะฮะเดี๋ยวสร้างไว้ก่อนเขียนว่า fsm player controller จากนั้นเราก็เอาโค้ดที่เราได้มาจากอันนี้นะฮะก็มาให้หมดเลยฮะก็มาก็อันนี้มาแล้วก็อันนี้มาจากนั้นเราใส่ตัวแปรให้กับ player state นะฮะใส่เป็น protocol เอ้ยไม่ใช่ protocol protect ครับมึนแล้ว final state machine final state machine player controller
dot player ให้ตั้งชื่อว่า player ฮะหรือว่าคุณอยากตั้งชื่ออะไรคุณก็ตั้งฮะแล้วก็เขียน public player stage เดี๋ยวก๊อปมาแม่งเนี่ย player stage แล้วก็วงเล็บ fsm player dot player จากนั้นก็ใส่มันเขียนให้แล้วฮะแท็บเป็นอัปเดตใหม่ไม่ใช่อัปเดตใหม่อัปเดตเก่าแล้วล่ะจากนั้นเราเขียน public virtual void enter ชื่อแล้ววงเล็บปิดกา exit แล้วก็อย่าลืมอัปเดตนะฮะอัปเดตโอเคครับทั้ง3อันเนี้ยมันจะเป็นการบอกว่าเราอยู่สเตจไหนนะฮะ enter ก็คือแบบเราเข้าสเตจนี้แล้วในสเตจนั้นทำอะไรบ้างให้อยู่ในอัปเดตแล้วเมื่อออกสเตจเนี่ยมันจะเป็นอะไรบ้างแต่ exit state เนี่ยมันจะใช้กับพวกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะแอนิเมชันอะแต่ว่าในการสอนเนี่ยผมไม่ได้ใส่แอนิเมชันนะมันเป็นแค่แบบก้อนสี่เหลี่ยมโอเคครับจากนั้นเมื่อเราสร้างสเตจพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยสเตจแรกที่เราควรที่จะสร้างก็คือสเตจไอดอลฮะชึบ player idol idol เขียนผิด idol stage โอเค idle stage จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนเป็น mono behavior เปลี่ยนเป็น player state นะฮะแล้วก็ลบให้หมดเราเขียน public เขียนผิด public player stage วงเล็บfinal state machine player เอ่อสองขีด base player แล้วก็วงเล็บอีกาเฮ้ย player state ปะเนี่ยไม่ใช่ player idle state ครับผมเขียนผิดขอโทษครับจากนั้นเราก็เป็น public overdrive enter เฮ้ย enter แล้วก็เอ่ออัปเดตป่ะ public overdrive ไม่ใช่ exit ครับเฮ้ย upgrade อัปเดตโถ exit ไม่ต้องนะหรือว่าคุณจะใส่ exit test debug ก็ได้นะแต่ผมไม่ใส่ผมจะใส่ตรง enter debug log วงเล็บแล้วก็ใส่อะไรมันเรียกว่าอะไรวะ semicolon นะอันนี้ลบไปฮะจากนั้นเราก็เดี๋ยวคิดดูก่อนเช็คแรงโน้มถ่วงปะเดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่าเรามี gravity ไหมมีนะฮะแต่ว่ามันเป็น private นะฮะคุณอย่าลืมนะฮะว่า private เนี่ยมันไม่สามารถแชร์ให้กับโค้ดอีกโค้ดหนึ่งได้
มันต้องเป็น public มันต้องเป็น public แต่ก่อนอื่นอ่ะผมขอเปลี่ยนโค้ดของเอ่อ final state machine player controller ของผมก่อนนะฮะดังนั้นผมก็จะใส่public float rotate ให้เวลาตอนเราหมุนตัวละครเรามันจะได้หมุนแบบสวยๆเท่ากับ10อ่ะแล้วก็ใส่เอ่อผมไม่รู้ว่าอันนี้ต้องเป็น public ป่ะนะใส่ public ไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็ใส่ public player stage player stage public vector 3 move input ปะตอนเวลาเราขยับตัวเราจะได้มารู้ว่าเราขยับตัวไหมแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น public bool is jumping เช็คว่าตอนเรากระโดดขอโทษครับเช็คว่าตอนเรากระโดดไปยังไงจึ๊บจากนั้นให้เราใส่ public void awake แล้วก็ให้ใส่ change ไม่ได้ครับเพราะเรายังไม่มี change stage ขอโทษครับขอโทษครับเราต้องใส่ public void change state ก่อนนะฮะ public void change stage ขอโทษครับทำงานวันแรกก็อย่างนี้แหละฮะ change stage ให้เราเพื่อตรวจสอบว่าสเตทเราได้ถูกเปลี่ยนหรือเปล่า state new state if player state player state dot exit ให้เขียนเป็น player state dot exit แล้วตามด้วย player stage เท่ากับ new stage player stage จุด enter วงเล็บโอเคทีนี้เราก็ใส่ใน awake ได้แล้วฮะ change state วงเล็บ new player stage ไม่ใช่ครับ player idol ดิเพราะเราจะเช็ค idol ก่อนเพราะว่าตอนเราเปิดเกมมาตอนแรกอะตัวละครเราจะ idol this ใส่ this ไปด้วยเพื่อเช็คตรงตัวก็คือเราเปิดเกมมาให้มันเข้าไปที่ idol stage ก่อนนะฮะเพราะ idol stage ก็คือแบบยืนนิ่งๆเปิดเกมมาก็คงยืนนิ่งๆเปิดเกมมาเราคงไม่เปลี่ยนให้มันเป็นแบบเดินสเตจที่อะไรทุกอย่างโอเคเราได้ละเราได้สเตจนี้ละจากนั้นเราก็ไปที่ idle state เหมือนเดิมให้เรา dot player dot ground player n อยู่ตรงเลข7 player dot player value เอ้ยไม่ใช่ velocity dot y ครับน้อยกว่า0อันนี้เราจะเช็คว่ามันอยู่บนดินนะ player dot player velocity dot y เท่ากับ-2
f จากนั้นเราก็ player dot player velocity dot y บวกลบ player dot gravity value คูณกับ time dot delta time time dot delta time player dot controller dot move เฮ้ยมันรู้แต่ไม่ใช่ velocity คูณกับ time dot delta time ด้วยฮะเพื่อที่จะเช็คเอ่ออะไรวะเช็คอะไรวะไม่เรียกว่าอะไรวะปัจจุบันอะปัจจุบันอะเช็คปัจจุบันอยู่ตรงไหนแล้วก็อันที่สองก็คือเช็คเงื่อนไขการเปลี่ยนสเตทนะฮะ player dot is moving โอเคเรายังไม่ได้ใส่ is moving ใน player state machine ใน controller นะฮะเรากลับไปใส่ก่อนเอาใส่ตรงนี้ดีกว่าสวยๆ public void ไม่ใช่ void bool ฮะ bool is moving is moving no and Tony is moving no Tony no move input dot magnitude ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ dot magnitude มากกว่า 0.1 0.1 ก็คือถ้ามันมากกว่ามันก็จะ return ให้มัน return ไปนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกระโดดปะกระโดดไม่ใช่บู กระโดด is jumping อ๋อไอ้เหี้ยเป็นตัวเล็ก ผมขอโทษครับผมขอโทษตัวเล็กโอเคพอเราได้การเช็คสเตตเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรากลับมาที่ idle อีกครั้งหนึ่งเพื่อมาใส่ is moving ครับวงเล็บด้วยเพราะว่ามันเป็นอะไรมันเป็นเมธอดอะ player dot change stage วงเล็บ new player walking ตอนเนี้ยเรายังไม่มีโค้ดplayer walking stage นะฮะแต่เราเขียนไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยสร้างตอนเราเขียนเสร็จนะฮะ player สร้างเลยดีกว่าเดี๋ยวผมลืม player walking stage เขียนถูกปะแล้วก็อย่าลืม jumping ปะ player jumping stage ต้องตัวใหญ่โอเคครับเราเข้าไปในโค้ด player walking stage ก่อนนะฮะเพื่อจะไปเปลี่ยนโค้ดให้มันเป็นเหมือน idle ฮะก็ก๊อปมาให้หมดครับแล้วก็ player stage ให้เราใส่ไปนี้แล้วเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นตึ๊บแต่ว่าเขียนเป็น walking นะโอเคเราก็ต้องมี enter กับ update ป่ะ enter update แต่ว่า enter เนี่ยเป็น walking ส่วนอันนี้เรายังไม่ต้องใส่อะไรครับเพราะว่าเราต้องย้ายโค้ดตรงนี้เอามาใส่ตรงนี้ทำไมมันอันนี้วะไม่อันนี้วะผมเขียนผิดเหรอไอ้ชื่อผมเขียนผิดฮะผมเขียนอะไรผิดอ่ะ
อ๋อมันเป็นตัวเล็กครับเราเขียนอันใหม่ยังไม่ได้เขียนอันนี้ยังไม่ได้เขียน jumping state ให้นะฮะเราก็ทำเหมือนเดิมครับนี่ครับเป็นโค้ดง่ายนิดเดียวครับแค่ก๊อปมันไม่ได้ยากเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากเป็นเกม developer ครับง่ายๆครับเป็นโคเดอร์ง่ายๆเนี่ยแค่ก๊อปมาก็เสร็จละอันนี้ก็ใส่ player dot is jumping วงเล็บเป็น player เดี๋ยวผมเขียนใหม่มันไม่ใช่อย่างนี้ครับมันต้องเป็น jump action dot action dot was press this frame ก็คือกดตรงเฟรมนี้แล้วก็ and player dot ground player เช็คว่าอยู่กราวไหมแล้วก็เป็น new stage ไม่ต้องมี return ก็ได้มั้งเพราะว่ามันตกลงมามันก็ return อยู่แล้วปะโอเคครับ idle state เราได้ละที่เหลือก็คือเราต้องมาแก้โค้ด final state machine ของ player controller แล้วก็เพิ่มโค้ด jumping กับ walking ผมขอเพิ่ม jumping ก่อนแล้วกัน jumping ก็ player dot player speed ไม่ใช่ velocity ดิเพราะว่า speed มันไม่ได้ใช้ครับในjumping speed มันใช้ใน moving บวกลบบวกเท่าบวกเท่ากับ dot gravity value คูณกับ time dot delta time คูณอยู่ตรงไหนวะคูณอยู่ตรงเลข8 time dot delta time player dot controller ผมใส่ดอทผิดตลอดเลย dot move วงเล็บ player จุด player velocity คูณกับ time dot delta time ลบสัตว์กดผิดโอเคคำนวณแรงโน้มถ่วงเสร็จแล้วเพื่อไม่ให้มันตัวละครมันลอยค้างนะฮะจากนั้นเราก็เช็คปะเช็คว่าแตะพื้นนิว player idle เพราะว่าตอนเรากระโดดมันก็ควรไปอยู่ idle ใช่ปะวงเล็บ player ครับอย่าลืมนะแล้วก็เขียนเซมิโคลอนเคยรู้ได้แล้วฮะอันนี้เช็คว่าถึงพื้นหรือยังโอเคแล้วก็เราก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะฮะเราต้องเพิ่มเข้าไปด้วยโดยที่นี่ครับ jump when pressing เราก็เอาโค้ดตรงนี้มาเอาโค้ดตรงนี้มาเลยเพราะว่าตอนเวลามันเข้าเนี่ยมันจะมันจะได้ทำตามโค้ดครับแล้วเราจะได้ไม่ต้องมีโค้ดในตัวหลักของเราก็ dot player ไป dot player โอเคได้ละจากนั้นเราก็ลบตรงนี้ไปเลยลบไปเลยครับไม่จำเป็นจากนั้นเราก็มาตรงที่ walk แล้วก็ใส่ตรงอัปเดตนะครับใส่ตรงอัปเดต
ส่วอลมันน่าจะอยู่ตรงนี้ ผมเขียนใหม่ดีกว่า เพราะว่าผมจะใส่โรเทตด้วย เดี๋ยวผมลบ เดี๋ยวผมค่อยกลับมาลบโค้ดนะ ผมไม่ได้ใส่ apply activity ก็ใส่ public เสียงไม่มีแล้วเนี่ย ใส่ public void apply gravity วงเล็บปิดเหมือนกันเลยครับ controller เอาจริงๆมันก็เหมือนกันนะ เนี่ยเอามาใส่เลย เราลบอันนี้ไป เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เป็น player ครับ โอเค เราได้ apply property แล้ว อันเนี้ยไม่ต้องมีก็ได้ apply property เป็นแม่งเลย layer ตัดนี่ครับไม่ต้องมีละให้เราไปที่ layer apply property layer layer ตัด apply property มันเป็นไอ้ตรงนี้มันจะได้เขียนน้อยลง แต่ว่ามันจะเพิ่มตรงนี้มากขึ้น ไม่เป็นไร จากนั้นให้เราทำการเขียน player isn't moving เดี๋ยวผมขอเขียนแป๊บนึงนะ โอเคครับ แล้วเราก็ปรับทิศทาง player จุด controller จุด move วงเล็บ move คูณกับ player จุด player speed คูณกับtime ต่อ delta time if move a steady vector 3.0 quarter มันเรียกมันอ่านว่าอะไรวะ quarter dot loop rotate วงเล็บ move player จุด transform จุด rotate ไม่ใช่ครับ แล้วต้องเป็น quarter dot slurp หรือเป็น lerp ก็ได้ตามใจครับ แต่ผมว่า slurp ดีกว่านะ slurp มันสมูทกว่า จุด rotate วงเล็บ target rotation player จุด rotate speed คูณกับ time dot delta time แล้วก็อันสุดท้ายครับก็เช็คการเปลี่ยน state โอเค แล้วก็สุดท้ายก็เป็น player จุด change state วงเล็บ new layer โอเคอย่าลืมเซมิโคลอนโอเคครับจากนั้นให้เราไปแก้final state machine ครับโอเคครับให้เราแก้ตรงอัปเดตครับให้เราลบเอ่อที่มันคำนวณออกเพราะว่าคำนวณเราใส่
ไอ้ตรงนี้ไปหมดละเราก็เหลือแค่ใส่ input ให้มันรับ input นะครับให้มันรับ input เท่ากับ move action action read ไม่ใช่ vector วงเล็บ move input เท่ากับ new vector 3วงเล็บ input จุด x 0 input จุด y player stage ตึ๊บ null ไม่ใช่ exit update โอเคน่าจะได้ละให้เราไปทดสอบดูนะฮะโดยลบอันนี้ออกไปก่อน remove ผมว่ามันเริ่มมาจากตรงนี้เราก็ไม่ให้มันขึ้นอีกเราก็ง่ายๆครับนี่จบไม่ต้องคิดอะไรยังอีกเหรอตรงไหนเนี่ย player input อ๋อผมน่าจะเป็นบั๊กว่ะบั๊ก input action ว่ะเราลองรีก็ได้ลองรีโอเคครับจากนั้นเราก็ใส่โค้ดที่เราสร้างขึ้นมาครับ Final State Machine ของเราแล้วก็ move ป่ะ move jump q ได้ละโอเคก็หมุนกระโดดได้นะฮะแล้วก็ดูตรง debug ด้วยนะฮะเคลียร์ debug ก่อนเมื่อกี้เรากดคลิกซ้ายมันก็ขยับไปทางซ้ายแล้วก็เข้า idle เรามาลองใช้คอนโทรลเลอร์ดูนะใช้คอนโทรลเลอร์ก็ได้เพราะว่าเราได้เชื่อมเข้ากับ new input system กดกระโดดแล้วก็กดเลข2ป่ะซึ่งมันดีมากเลยนะถ้าแบบเราททำระบบใหญ่ๆอ่ะเราทำระบบใหญ่ครับคุณต้องเข้าใจด้วยนะเอาเฮียอะไรวะเนี่ยโอเคครับแก้เรียบร้อยแล้วฮะถ้าเกิดปัญหาเหมือนผมเมื่อกี้นะให้คุณมาตรง active input handling แล้วคุณปรับไปเป็นโบสถ้ามันเป็นโบสอยู่แล้วอ่ะให้ปรับไปเป็น new แล้วก็ปรับไปเป็นโบสกลับมาอีกครั้งเป็นอะไรไม่รู้ เอ้ยตลกว่ะโอเคผมขอพูดถึงข้อดีของการเขียนแบบ Final State Machine ก่อนนะฮะก็คือถ้าโค้ดเราเยอะเกินเนี่ยคือผมคิดอยู่แล้วล่ะถ้าเราแบบใส่โค้ดเข้าไปเนี่ยเพลเยอร์โค้ดเพลเยอร์มันจะเยอะมากๆมันจะเยอะเป็นพันโค้ดครับแล้วมันจะแก้ไขยากมากถ้าคุณเอ่อผมขอเปิดโค้ดของผมนะเปิดโค้ดของผมใหม่อีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยครับแบบเนี้ยแค่ตัวแปรนะแค่ตัวแปรล่อไป100 กว่าบรรทัดแล้วอ่ะคุณคิดคุณคิดไหมครับว่าแบบเวลาเอาโค้ดเนี่ยไปให้คนอื่นแก้เขาจะคิดยังไงเขาก็อ่านไม่ออกอยู่แล้วล่ะคุณก็อ่านได้แค่คนเดียวอ่ะคือการทำงานในเกมอะครับถ้าคุณไม่ได้เป็นโซโล่เดฟหรืออะไรเงี้ย
คุณต้องนึกถึงฝั่งตรงข้ามที่เขาจะต้องมาอ่านโคดคุณด้วยนะฮะใจเขาใจเราเนี่ยถ้าแบบโคดถ้าแบบโคดคุณส่งไปอย่างเงี้ยคุณคิดว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะคิดยังไงกับคุณวะคือผมก็โดนมาแล้วผมก็โดนมาแล้วคือถามว่าโคดเนี่ยมันดีไหมผมว่ามันดีนะมันมีหลายฟังก์ชันในการใช้งานอะแต่ว่าถ้าให้คุณมาไล่ดูอะแบบชาตินี้คุณก็ดูไม่หมดหรอกครับเนี่ยมันเยอะมากเนี่ย reset camera แทนที่แบบคุณจะไปใส่ใน camera state ไปเลยเอาโยนไปใส่ใน camera state ไปเลยจบเนี่ยเยอะมากนี่ก็มีเอ่เขาเรียกว่าอะไรวะ visual effect อะเนี่ย visual effect เต็มไปหมดเลยนี่ครับ1,500บรรทัดอะเยอะไหมล่ะผมว่ามันเยอะนะแล้วแบบมันแก้ยากอะถ้าเปรียบเทียบกับแบบโค้ดเนี่ย89บรรทัดอันนี้ก็อีก30บรรทัดอันนี้ก็อีก50บรรทัดอันนี้ก็อีก24บรรทัดถ้าคุณอยากทำฟังก์ชันใหม่คุณก็แค่สร้างสเตตใหม่ขึ้นมาสเตต player shooting อะไรเงี้ยคุณก็แค่สร้างขึ้นมาจบ โอเคผมขออธิบายหลักการอีกรอบนะฮะก็คือไอตัวเนี้ย Final State Machine Player Controller เนี่ยเป็นสมองสั่งการแล้วก็สั่งการไปที่ Player State นะฮะซึ่ง Player State ก็จะดูจากการสั่งการของ Player Controller ว่า Player Player Controller เนี่ยเขาสั่งการอะไรมาจากInput System ที่ใส่ลงไปนะฮะ ถ้ากด WASD ก็จะให้ไปอยู่ในwalking state ในการเดินซ้ายขวา ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยก็กลับมาอยู่ที่ idle แล้วถ้ากด space bar เนี่ยก็ให้มันไปอยู่ที่ jumping state แล้วก็กลับมาที่ idle เหมือนเดิม โอเคครับ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถเขียนใต้ description ได้นะฮะส่วนโค้ดนี้ผมจะเอาไปแปะในเว็บไซต์ที่มันให้ดูได้อะที่มันให้ดูได้ครับโอเคครับแค่นี้ครับขอบคุณครับ